กิน3อย่างนี้ตอนเช้าช่วยให้อายุยืนยาวนะครับอาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อสำคัญเลยนะครับหมอก็เลยจะมาแนะนำครับว่ามันมีอะไรบ้างที่เราควรรับประทานนะครับจะช่วยให้สุขภาพของเราแข็งแรงมากขึ้นครับอันที่1เลยครับนั่นก็คือน้ำเปล่านั่นเองเพราะว่าทั้งคืนนะครับที่เรานอนหลับมาร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำแน่นอนนะครับดังนั้นแนะนำว่าตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จแล้วควรดื่มน้ำเปล่าให้ได้อย่างน้อยเนี่ย2 แก้วเลยครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราสดชื่นมากขึ้นนะครับช่วยบำรุงไตของเราทำให้ไตของเราแข็งแรงด้วยนะครับต่อมาครับเมนูที่2นั่นก็คือนมจืดพร่องมันเนยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบดื่มนมตอนเช้าก็ควรที่จะเลือกนมนะครับที่เป็นนมจืดนะครับเพราะมันไม่มีน้ำตาลแล้วก็มีไขมัน 0% อันนี้ดีมากๆจะช่วยลดไขมันในเลือดได้ครับต่อมาเมนูที่3ครับนั่นก็คือข้าวกล้องนั่นเองครับหากใครชอบรับประทานข้าวนะครับแนะนำให้เลือกเป็นข้าวกล้องนะครับเพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำครับจะช่วยให้น้ำตาลในเลือดของเราไม่สูงแล้วก็ดีต่อสุขภาพ